สวัสดีครับวันนี้สกายกับนานี้จะมา recap EP 6 และ 7 นะครับผ่านมาแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมา recap ให้ดูอีกที Let's go ไปปราบชีหลงกัน把你面前的火灭掉吧。仪式会在此结束，你和本君就得以自由，否则你就会同我一起被覆灭。มาแล้วได้เลย 不，只要你里外拜放印，而我会回到朋友那边去。แต่นี้ถือว่าทำสวยมากเลยนะ CG อ่ะ เท่ว่ะใครเอาสายไฟมาคล้องคอเอ้ยคล้องมือใหญ่จังมึงเป็นคนดึงกูมางั้นเหรอ มึงก็ดึงกูเหมือนกันนั่นแหละทุกคนเขารวมตัวกันหมดแล้วเหลือแต่มึงอะ มึงกึ่งทำไมครับ ไอพีกกึ่งทำไมอ่ะ คาแรคเตอร์ กลายเป็นว่ากูเป็นคนเดียวที่หลงทาง ลงจานไป นึกไม่ถึงเลยด้วย ก็ ซ้ำว่า ไม่กลัวมีเรา ไอ้เชือกวิญญาณนี้มันจะช่วยกูได้จริงๆแต่มึงนี่เรียนรู้ที่จะใช้พลังจากมันได้เร็วดีนะ กูไม่ได้ใช้พลังอะไรทั้งนั้นอะกูแค่คิดถึงมึงเชื่อมันก็ทำงานของมันเองในกูกับมึงก็ผูกวิญญาณกันแล้วถ้ามึงอยู่ในสถานการณ์แย่ๆอะมึงลองคิดถึงกูบ้างก็ได้นะกูจะได้ไปช่วยมึงมึงไม่ได้ตัวคนเดียวด้วยไอ้ดำมึงยังมีกู แล้วก็ทุกคนอ่ะ แล้วก็มีทุกคน โอ้ยทีมน่าเชื่อถือมาก ดูมีพลังอ่ะ อ๋อนี่ซีนทุบหม้อป่ะ ทุบหม้อข้าว 10 ล้านพอไหมใครก็ตามที่ก้าวมาเป็นคนแรกกูจะให้คนนั้น สิ่งที่กูต้องการเหรออย่าไปคุยกับมันสิ่งที่กูต้องการคือกูต้องการขวัญน้องเมื่อคืนกูจะไปไล่เธอมึงไง เฮ้ย หลีบัวดูดบุหรี่เยอะไปนะเนี่ย นี่พวกซูบินสองสามตัวที่อยู่นั้นไม่ได้พูดความจริงกับคุณใช่ไหมนี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอว่าไอ้พลังสะกดวิญญาณที่คุณมีกับมึงมันไม่ได้สะกดแค่เทพนักรบอย่างเดียวแต่มันสะกดพลังวิญญาณทั้งหมดรวมถึงความของน้องมึงด้วยมึงต้องพวกมันหลอกไอ้โง่มึงช่วยน้องมึงไม่ได้หรอกไอ้โง่มึงเป็นเทพ โอ้โหเก่งอ่ะ อะไรวะไอ้นิรันดร์第二不帅，带球进吧。 กูถามว่าคืออะไรนิรันดร์ แย่แล้วว้าวเจี๊ยบ
ล่อยกูมึงหลอกกูเหรอมึงบอกกูมาดิว่าไอ้กูมันไม่ได้พูดความจริงใช่ไหมไม่ร่างปั่นหัวกูอยู่ใช่ไหมมันหลอกกูเฉยๆใช่ไหมตอนนี้น้องกูฟื้นแล้วใช่ไหมมึงตอบกูมาดิวะ ถึงเราจะช่วยน้องทำไม่ได้อะแต่เราช่วยส่วนรวมได้นะ สนลงเหี้ยกูไม่สน เงอ มึงโกหกกูทำไมวะมึงโกหกกูเหรอมึงเห็นกูเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไอ้สัส ไปกู ทำอะไรของมึงอันนี้ล่ะ มันไม่ได้โกหกมึงหรอกพีทมันโกหกพวกเราต่างหาก ตอนเนี้ยน้องมึงฟื้นแล้ว คือนิรันดร์เขามีแผนของเขาไง อืมอัน แต่ นี้ ว่า มันทำเพื่อส่วนรวมไง แต่พีทมันไม่รู้เรื่องไง พีทมันไม่รู้ว่ามันก็ทำตามทุกอย่างตามที่นิรันดร์เขากำหนดแผนไว้ หมายถึงว่าจะช่วยอยู่แล้วตั้งแต่แรก ไม่คิดว่าพีทมันจะอารมณ์แรงขนาดนี้ไงเห็นแล้วมันอดใจช่วยไม่ได้ เพราะเราผูกวิญญาณไงเรารับรู้ถึงความรู้สึกเขา คือพีทไม่รู้เลยพีทเหมือนว่าทำทุกอย่างเพื่อทุ่มกายทุ่มใจทุ่มไปทุกอย่างแบบว่าเชื่อแบบ100%อะไรเงี้ยเป็นคนที่ไว้ใจที่สุดใช่แล้วสุดท้ายเหมือนพีทเขาเขารู้แค่เหมือนว่า รู้เป็นแบบตามหน้างานอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าเขาโดนหลอกก็เลยโกรธก็เลยเสียใจ แต่ก็โชคดีที่มารู้ความจริงพอดีต่อ เสียดายนะเขาน่าจะเอาตอนพีทต่อยอย่างนิรันดร์ด้วยจะได้เท่าเทียมกันหน่อย จริงๆพี่วาบอกให้เหมือนเขาลองหลายเทคหมายถึงว่า ก็ลองให้มีซีนพีทต่อยนิรันดร์1 หมัดแล้วก็อีกหมัดไม่ต่อยอะไร ง้าง เงี้ย ง้างง้าง ใช่อีกหมัดง้างไว้ ก็นี้เจ็บกว่า อันนี้ในแง่ของ คือ ความรู้สึกอะ ใช่ก็เหมือนว่าคือใจเราก็แบบเหมือนมันยังเสียใจด้วยใจหนึ่งก็โกรธจะต่อย แต่ใจหนึ่งก็ทำไม่ลง เพราะว่ามันก็แบบมันก็เหมือนความรู้สึกที่ให้ไปทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยเละเทะตุ้มเป๊ะ สุดท้ายคนที่ไว้ใจร้ายที่สุด ผู้กำกับ ร้อนมากแต่ทุกคนสังเกตดูหลังนิรันดร์ที่ดีนะ ซีนนี้ทรมานมากจริงๆเพราะร้อนมาก ดูดิคนลุกขนชันอะมาแล้ว สร้อยกู มึงขโมยไปทำไมไอพีท น้องมึงเป็นไงบ้างวะหมอบอกว่า พักฟื้นในคืนนึงก็ออกมาได้นะ จะร้องไห้อีกแล้วเหรอ ดีแล้ว
ร้องไห้แล้วเหรอ มันซึ้งแล้วเหร รู้ อ ว่าตอนนี้มึงคงเฮิร์ตที่แผนการของมึงล้มเหลวอะแต่กูขอบคุณมึงมากนะเว้ย ที่มึงช่วยน้องกูไว้อะกูสาบานนะว่ากูจะช่วยมึง กูจะทดแทนมึงทุกอย่าง ต่อให้กูต้องไปตายแทนมึงอะกูก็จะทำ มึงเชื่อใจกูนะเว้ยนิรันดร์มึงเชื่อกูได้จริงๆนะเว้ย ขึ้นนกคาบไปให้เหรอ โอ้โห เหยาเหงื่อมาเต็มเลย นิรันดร์นิรันดร์ ตาย ไม่ได้ร้อน ก็แดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะต้องทนตากแดดทั้งวัน นิรันดร์ หวังมึงจงหลุดลอย แล้วหลงทางไปตลอดกาลไอ้นิรันดร์ อย่า น่ากลัวขนลุกเลย ตอนนั้นพีทไม่รู้ไง พี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่ ก็เลยคิดว่าเป็นลมแดด ก็แดดมันร้อนไง ก็ตกใจตอนนั้นก็ตกใจ ก็เลยไปปรึกษาเจียเห่าไปประชุมกัน EP 7 กฎหมาย มึงต้องไปตามหามันในโลกแห่งขวัญ เขียนอย่างนี้เหรอ ทำพิธี เขียนอย่างนี้เลยเหรอ หลอนอะซาวเหมือนหนังผีเลยอะเฮ้ย ไฟแช็กกู มึงขโมยไฟแช็กกูเหรอ ใช่มันอยู่เตียงข้าง นี่เซียนว่ะ โชคดีของเรื่องนี้ คือการที่ไอ้นิรันดร์มันเคยทำพิธีผูกวิญญาณกับมึงไว้ เส้นเชือกนี้แหละ ที่จะช่วยได้ โลกแห่งขวัญเป็นดินแดนที่ไม่ได้อยู่ใต้ฟ้า ไม่ได้อยู่เหนือดิน แต่หากจะเปรียบให้ใกล้เคียง ๆ ใครเป็นผู้คุมโลกแห่งขวัญ ย่านของกระจกเงา เดี๋ยวเคยน่าเล่าเรื่องนี้เนาะ ทุกอย่าง เจ๋ง ย ดิ กเว้นความจริง ถ้ามันเป็นจักรวาล กินเหรอ กิน ถ้ามึงจะเข้าไปในนั้น สิ่งที่มึงต้องทำมี3 อย่าง 1. โลกแห่งขวัญนั้นกว้างใหญ่ และเคลื่อนไหลได้เร็วเท่าความนึกคิด มึงต้องจำเอาไว้เลยนะ ว่าเข้าไปทำอะไรในนั้น ห้ามไขว้เขวเด็ดขาด ขอพลังฟ้าดิน ช่วยพาผมเข้าสู่โลกแห่งขวัญ ช่วยพาผม เพื่อตามหานิรันดร์ อ๋อช่วยพาผมเข้า อึกก็พีทบอกกูน่าจะเป็นมะเร็งก่อนได้เข้า กินกระดาษไหมมึงเข้าไปง่ายจัง มึงเป็นอู่เหมือนกันไหมเนี่ย เป็นพิธีไงแล้วน้องก็มาตาม
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย มา อ้าว ก็ ลงไปกินข้าวได้แล้ว แม่เต่าแล้วเนี่ย ฮะแม่ โอ้ยขวัญนี่มาเล่นกับจิตใจเนาะไม่ไหวอีกแล้วเหรอ พีทมากินข้าวแล้วลูก สงสารพีทเลย 9 โมงแล้วไม่รู้ว่ารถจะติดไหมนะคุณ ก็พลอยบอกแล้วว่าให้รีบๆปลุกพี่พีท ก็พี่เขาเพิ่งแข่งเสร็จ ก็ให้พี่เขาพักหน่อยสิ เอาเถอะรถติดก็ค่อยขับไป เราไปเที่ยวกันนะ สบายดีกว่าจริงไหมพิษครับกินข้าวก่อนเลย หืมเหมือนข้าวอร่อยนะเนี่ย เอานี้ทีด้วยอ่ะลูก พี่พีทรีบๆกินเผื่อจะได้รีบๆออก โอ้โหหมูสับของโปรดพลอยด้วยนะ แต่แม่ให้มันน้อยเกินปะ เติมได้เดี๋ยวแม่ไปเติมให้ น่ารัก พี่ ที่ สุ สุ ด ด พีท พ่อมีอะไรจะบอกนะ ที่พักเราติดทะเลด้วยลงไปเจอทะเลแล้ว จริงปะ ไปเล่นกับพ่อไหม ไปอยู่แล้วค่ะ โอ้ยพิษจัดเต็มเลยลูก นั่นชุดไปทะเลอ่ะพี่พีทจะไปห้องแบบไหนกัน VIP สิ เสพความสุขได้นิดเดียว ซีนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่ทรมานเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นซีนความฝันของพีทแล้วกันที่เขาไม่ได้ใช้ชีวิตมา เขาไม่ได้เติบโตมาใช้ชีวิตแบบกับสิ่งที่เขาอยากมีอยากเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแผลในใจเขามาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆ ถ้าพีทเลือกที่จะอยู่กับความสุขตรงนี้ต่อก็ได้ แต่พีทก็คือจะไม่กลับไปในโลกแห่งขวัญแต่ก็คือพีทก็คือถ้าพูดตรงก็คือเลือกนิรันดร์ก็คือเลือกที่จะไปช่วยแบบว่าในสิ่งที่ความถูกต้องเลยถ้าพีทเลือกอยู่กับครอบครัวก็คือเหมือนแบบ จมอยู่กับอดีต มันก็คือเหมือนทั้งพีทกับนิรันดร์ก็คือหายไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งแล้วก็ทุกคนก็จะถูกทิ้งอะไรซึ่งพีทก็คือเหมือนก็เสียใจแหละที่หยุดตรงนี้ต่อไม่ได้ แล้วก็เหมือนเป็นการได้บอกลาพ่อแม่จริง ๆ แล้วก็เป็นซีนที่เหมือนพ่อกับแม่เหมือนให้อภัยพีทในสิ่งที่เขาเข้าใจผิดมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแหละใช่ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้โว้ย ยืนทำอะไรตรงนี้วะ ที่นั่นก็มีทำไมไม่นั่น นี่ลันตอนนี้มึงรู้จักกูไม่เป็นไรเว้ย แต่ตอนนี้มึงต้องกลับไปกับกูเดี๋ยวนี้ เวลาจะหมดแล้ว ทำไม มั กู น จะ จะ ไม่ ไม่ รู้ รู้ จั จั ก ก มึ มึ ง ง แปลว่ามึงรู้ใช่ไหมว่ากูมาตามมึงทำไมอ่ะ มึงตามกูกลับไปปราบชิ ชิ ง น ห ห ล ล ง ง ใช่ คือตอนนี้มึงต้องกลับไปทำเรื่องนี้ให้เสร็จยังมีอีกหลายคนที่รอมึงช่วยอยู่ เหมือนซีนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเนาะที่มาเจอกับศาสตราจารย์ดับเบิลดอร์ตอนที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะตุยอ่ะ ที่สถานีรถไฟ ก็คงมีแค่คนปราบมันได้อยู่ดี ข้างนอกเป็นสีขาว เป็นเคียร์เจียฮา เบบี้ พี่เฟยหรือใครสักคนในสองนั้น บาง เพราะว่าบางที กูอาจไม่สำคัญขนาดนั้นก็ได้ พี่ท้อละ วันนี้มึงจะไปไหน ไม่รู้ว่ามันพากูไป ที่ไหนกูก็ไปที่ กูก็ไปที่นั่นแหละ มันไม่พามึงไปไหนทั้งนั้นแหละ ถ้ามึงยังนั่งอยู่ตรงเนี้ย มึงดูดิ มันกลืนกินบรรยากาศรอบข้างไปหมดแล้ว มันก็เหลือแค่ตัวมึงอะ ไม่นะ ทำไมนะ ทุกอย่างก็ดูปกติดีเลย ปกติก็เฮี้ยละมึงดูดิข้างนอกมันว่างเปล่าขนาดเนี้ยมึงยังมองว่าปกติอีกเหรอ แล้วไอ้ปกติของมึงมันต่างจากตอนนี้แค่ไหนวะเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรหรืออยู่ท่ามกลางอะไรมึงคิดว่ามันสำคัญกับเราขนาดนั้นเลย ไอ้เชี่ยแต่ว่ามัน ไอ้พีท
กูขอนั่งเฉยๆบ้างได้ปะวะ ก็ได้ ได้ดิ กูขอแค่ ถ้าตรงนี้มันเริ่มไม่ปลอดภัยเมื่อไหร่อ่ะ มึงต้องให้กูพามันออกไปจากที่นี่นะ มึงรู้ปะกูชอบฝันตอนกูเป็นเด็ก กูเคยวิ่งไล่จับผีเสื้ออยู่ตัวหนึง ในฝันมึงจับผีเสื้อตัวนั้นได้ไหม ไม่หรอกกูฝันว่ากูเป็นผีเสื้อบินหนีตัวเองอยู่ คิว นิรันดร์มึงจะไปไหนนิรันดร์นิรันดร์มึงอย่าไปด้วยเชี่ย กลับมาที่นี่อีกแล้ว และไม่มีวันจะได้เป็นด้วย ลงแล้วไง คนมันแบบ เรียกเป็นอะไร โลกสิ้นยินดี ไม่มีอะไรอยากจะทำในชีวิตละ คือพีทพยายามจะให้นิรันดร์กลับไปในช่วงเวลาที่มันใกล้หมดแล้ว แล้วก็สุดท้ายนิรันดร์เขาขอนั่งนิ่งๆเขาก็คงเหนื่อยล้ามากๆแล้วพีทก็เลยโอเคแบบ แต่ก็ให้เขานั่งพัก แต่ก็ขอนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เขาเป็นพาเขาออกไป ก็เอาจนวินาทีสุดท้ายต่อให้เขาไม่อยากกลับมันก็จะพากลับไปให้ได้แหละใช่ กูขอบคุณมึงมากนะเว้ย จะร้อง ที่อุตส่าห์มาตามกูถึงที่นี่ ร้องไห้อีกแล้วเหรอ เป็นห่วงคนกดมากเลยตอนเนี้ยสภาพจิตใจจะอยู่ยังไง มึงพูดเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย กูว่ากูอยากอยู่ที่นี่ มึงกลับไปเถอะ ไม่ กูไม่กลับ จนกว่ามึงจะกลับไปกับกู ทำไมวะ ทำไมวะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงใช้ชีวิตมาที่มึงทำมาทั้งหมดอะมึงจะปล่อยให้มันกลายเป็นความว่างเปล่าแบบนี้เหรอ แล้วมึงคิดว่าชีวิตคนเรามีอะไรมากไปกว่านี้หรอ อย่างน้อยความว่างเปล่า มันก็ทำให้กูรู้สึกดี บางที มันอาจจะทำให้กูเป็นส่วนหนึ่งกับฟ้าดินก็ได้ ไม่ มันต้องไม่ใช่ที่นี่ มึงเข้าใจไหม มึงเข้าใจไหมว่ามันต้องไม่ใช่ที่นี่ ตอนนี้มึงต้องกลับไปกับกูเนี่ยกลับไปแล้วมึงไม่ต้องทำอะไรก็ได้ ถ้ามึงไม่อยากทำอ่ะ มึงไม่อยากปราบชีหลงใช่ไหม เออ มึงไม่ต้องปราบ มึงไม่อยากเป็นอูแล้วใช่ไหม เออ มึงก็ไม่ต้องเป็นแล้ว มึงไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งสุดท้ายที่มึงมีความสุขที่สุดคือที่ไหนอ่ะ แต่มันต้องไม่ใช่ที่นี่เว้ยมึงเข้าใจไหม ตอนนี้มึงต้องกลับไปกับกู
ปล่อยมึงไว้แบบนี้ไม่ได้ เริ่มสลายแล้ว เฮ้ยนิรันดร์โครงการคนละครึ่งเริ่มทำงานแล้ว60-40ขอร้องเถอะนะ รัฐบาลช่วยด้วยกูขอร้อง ไป นะ แล้ว มึงอย่าทำงี้ดิวะ เออ มึงไม่ได้ตัวคนเดียวด้วยยังมีอีกหลายคนที่เขารอมึงอยู่นะ เฮ้ยหัวไปแล้ว มึงสำคัญกับทุกคนเลยอย่างน้อยก็กูแล้วคนนึงอ่ะมึงสำคัญกับกูมากเลยกูไปดูไว้แบบนี้ไม่ได้ ขอบคุณมึงมากพีทขอบคุณมึงจริงๆแต่กูว่ามันอาจจะสายไปแล้ว กูไม่อยากปล่อยมึงไว้แบบนี้นี่ตอนนี้กูจะขนมาเลย บ๊ายบา ไม่ใช่ตอน ย กูอ่ะมึงเข้าใจไหม รู้สึกสิ้นหวังมากทำไม่สำเร็จนะ พีทก็จะทำไงดีจะกลับออกไปจากโลกแห่งควันยังไง กลับไม่เป็น สรุปมึงเป็นห่วงกูหรือเป็นห่วงตัวเอง ใช่คือถ้าจบอย่างนี้พีทก็นั่นแหละเขาก็ผิดหวังกับตัวเองผิดหวังกับทุกอย่างก็คงเหมือน มันก็คงจะเป็นอีกหนึ่งแผลสำหรับพีทละกันที่แบบน่าจะจมปักไปเหมือนกันพีทก็น่าจะดิ่งเลย กลับมาแล้ว นี่ไงอันนี้มันจะอธิบายนี่เป็นแบบตัวแทนจิตสำนึกก้นบึ้งจริงๆของนิรันดร์แต่อันเมื่อกี้เป็นเจตจำนงที่จะสลายไป ถ้าผมไปด้วย เข้าใจไหม ผมจะได้เป็นอูใช่ไหม นี่อันนี้เป็นจิตใต้สำนึก subconscious อันเมื่อกี้มันเป็นแค่แบบว่าเจตจำนงความรู้สึกของนิรันดร์ตอนโตแต่อันนี้เป็นแบบสิ่งที่อยู่ภายใต้จิตใจของนิรันดร์อีกทีหนึ่ง มึงจะเป็นอูที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ก็มันกู้ เพราะ หู มึงมีกูเป็นคู่หูไง เฮ้ยมึงพูดกับเด็กไม่พอเลย อันนี้มันกวนตีนตั้งนานแล้วไอเด็กเนี่ยมันกวนตั้งแต่เด็กอ่ะนิรันดร์อะพีทเป็นคนหยาบ ไปสมายมึงสมายเหมือนกันนะอ๋อเพิ่งกินน้ำเหรอ มันกี่ชั่วโมงเท่ากับกี่วันนะ เซี่ยวเลย Hope Lace ตุ้ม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  ฮัลโหลเฮียพี่รันเป็นไงบ้างอ่ะ นี่รันฟื้นแล้ว
จบแฮปปี้ เอาให้ต่อ เต็ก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  อ๋อ ของขวัญออกจากโรงพยาบาล ขายไม่หวานหยก ของแม่กูอะคือกูเพิ่งรู้ว่าก่อนแม่กูตายเขาทิ้งของไว้ให้กู ถ้ามึงเอาของกูมึงให้กู กูอยากจะเอาของแม่กูให้มึงบ้าง แต่กูไม่รู้นะว่า มันจะมีพลังเหมือนของกูมึงไหมอะมีดิหยกทุกชิ้นอะถ้าถูกส่งต่อผ่านทางสายสัมพันธ์ มันจะมีพลังแห่งการปกป้องคุ้มครองอยู่ แต่มึงแน่ใจใช่ป่ะว่ากูให้มึง แล้วถ้ามันมีพลังอะกูก็อยากให้พลังนั้นคอยปกป้องมึงไว้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมึงใส่นิ้วนี้อ่ะ ทำไมวะมึงใส่ไปดีเลยช่างแม่งอะอย่าคิดมากนะช่างแม่งตอนนี้นะครับเราก็ได้รีแคป EP 6 EP 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนเป็นไงบ้าง ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่วิวนะครับ ใช่ครับมาแต่ EP 1 เลยนะเจอกัน เจอกัน EP 8 9 ครับ